ชื่อมงาน UT ให้เพื่อนๆดูนะครับงานนี้สุดยอดเลยครับมันมากเลยเป็นงาน UT นะครับเราจะเชื่อมจะให้ข้างบนนี้เต็มและอีกหลังจะเชื่อมข้างล่างด้วยดูครับคือสุดเลยเราต้องเอาเพิ่มไปสุดเลยครับแล้วมันคือให้มันเขาเข้าเชื่อมที่ถ้าผมจะเข้าเลยคือเราแบบนี้ครับเราไม่รู้กันนะครับเดี๋ยวเชื่อไม่ได้มันยากเลยนะนี่ครับเราดูดีนะครับเราก็เราเรียกว่ามันดิชื่อผมก็ชื่อจะได้เราไม่ดูเชื่อเรารู้ว่างานดิชื่อมันแบบไหนจุดทักทายเนี่ยจุดต้องจุดเชื่อเลยครับดิชื่อนะครับในแบบตั้งใจรอมากเลยครับแล้วเราไม่ได้การต้องมีบ้างก็ขอเราเชื่อกันเลยก็จะชื่อครับโอกาสมันดีให้คือมันขายไม่ใช่เชื่อเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเอาของที่ออกเราเชื่อแล้วก็เป็นว่าเชื่อนะครับมันลึกขาเราจะไปไม่เสียตีให้ดีนะครับเราไม่เชื่อจริงนะว่าเราไม่ได้กันนะครับเราต้องการใจดีครับไม่อันจริงนี่ครับไม่อันจริงนี่ครับก็ไฟอ่ะเราต้องก็ไฟอ่ะเราต้องเล่นไฟให้มันเล่นไฟให้มันขึ้นมาก่อนเอาไฟแรงหน่อยก็ได้เอาไฟแรงหน่อยก็ได้มันจะซึมเด็กครับมันจะซึมเด็กครับนี่เป็นงานที่ทำนี่เป็นงานที่ทำประกอบนะครับเราเอาเชิดเราเอาเชิดต่อกันเรื่องต่อเป็นงานอยู่ที่ต่อเป็นงานอยู่ที่วันนี้เราเพียงเสร็จแล้ววันนี้เราเพียงเสร็จแล้วถ้าเขามาตรวจถ้าเขามาตรวจมันไม่ข้ามไม่ว่ามันไม่ข้ามไม่ว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่เราต้องเกาออกเราต้องเกาส่วนไหนแล้วก็เราต้องทำแบบดิจิทัลเราต้องทำแบบดิจิทัลที่ผมทำให้ดูไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับที่เกิดเลยเอาที่เกิดเลยเกิดเอาโมเกียร์ติดโมอะไรกับไหมอะไรไม่เป็นไหมอะไรมันคือให้เรื่องให้มันหายคือให้เรื่องให้มันหายเหล็กหายแล้วครับแล้วเราต้องเอาเศษแล้วเราต้องเอาเศษต่อทาหลังต่อเลยไปเลยเชื่อมเลยไปเลยไปเชื่อมเลยไปเลยไปให้เลยไปให้จบ